สารคดีเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อประโยชน์ทางการศึกษามิได้มีเจตนาดัดแปลงให้เปลี่ยนไปจากเดิมเพียงนำมาพากย์เสียงใหม่ให้เกิดอรรถรสเพิ่มขึ้นหากผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้น้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีในสมัยก่อนการดำเนินชีวิตของคนไทยมักเกี่ยวข้องกับสายน้ำคลองดำเนินสะดวกเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เมื่อย้อนไปดูแล้วจะเห็นถึงประวัติที่ยาวนานเก่าแก่และทรงคุณค่าคลองดำเนินสะดวกถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2409 โดยรัชกาลที่ 4จนปัจจุบันได้มีตลาดน้ำดำเนินสะดวกซึ่งเป็นที่สำหรับให้ชาวบ้านและผู้คนจากต่างถิ่นแวะเวียนกันมาทำมาค้าขายตลอดสองฝั่งคลองเต็มไปด้วยผู้คนตามลำคลองมีเรือสัญจรไปมาร้านค้ามีขายอาหารไอศกรีมมะพร้าวน้ำหอมเนื้อมะพร้าวอ่อนพร้อมด้วยไอศกรีมกะทิขนมครกส่วนผสมของแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลทรายกะทิสดหยอดลงหลุมโรยด้วยต้นหอมแล้วตักใส่ใบตองดึงดูดสายตาของนักท่องเที่ยวให้อยากลิ้มลองเดินไปอีกสักหน่อยจะพบกับร้านขายตลอดแนวขายของที่ระลึกข้าวของเครื่องใช้เครื่องเคลือบเป็นอีกผลงานหนึ่งที่น่าสนใจวาดลายด้วยสีทองแต่งแต้มด้วยสีน้ำเงินเหลืองแดงภาพวาดสีอะคริลิกถ่ายทอดภาพตลาดน้ำผสมผสานกับจินตนาการในตลาดน้ำดำเนินสะดวกมีบริการล่องเรือดังนั้นนอกจากเรือที่ค้าขายกันปกติแล้วยังมีเรือที่โดยสารโดยนักท่องเที่ยวทั้งเรือยนต์และเรือพายเรือออกจากท่าเรือจะเห็นถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยก่อนมีสวนไร่นาปลูกสร้างบ้านเรือนด้วยไม้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับการพัฒนาสู่สมัยใหม่สร้างบ้านเรือนด้วยปูนสังกะสีตั้งร้านค้าขายแก่นักท่องเที่ยวจะมีร้านค้าที่ขายบนเรือและบนสองฝั่งคลองทั้งหมวกโง่ซึ่งชาวนาชาวสวนในสมัยก่อนใช้เวลาทำงานกลางแจ้งเสื้อผ้าภาพพิมพ์ลายช้างซึ่งช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยเรามานานกระเป๋ารองเท้าสารจากวัสดุธรรมชาติแจกันโดยบ้างก็รับมาจากที่อื่นบ้างก็ทำขายเองพายเรือไปสักพักจะพบกับสวนน้ำตาลบังเละบังเละเป็นชื่อที่ตั้งตามเจ้าของสวนเมื่อเดินเข้าไปสิ่งแรกที่เห็นคือของที่ระลึกเต็มพื้นที่แต่ถ้าเดินเข้าไปอีกสักหน่อยจะพบกับสวนมะพร้าวน้ำตาลบังเละเป็นน้ำตาลมะพร้าวได้จากการตัดดอกบนต้นมะพร้าวและใช้กระบอกรองน้ำตาลมะพร้าวให้ค่อยๆไหลออกมา การท
ำน้ำตาลมะพร้าวมันจะแตกต่างกับการทำน้ำตาลต้นตาลน้ำตาลต้นตาลเนี่ยเขาเรียกว่าการนวดดอกแต่น้ำตาลมะพร้าวเขาเรียกการโน้มดอกมันจะขึ้นลักษณะเนี่ยเช่นนี้เนี่ยลักษณะกึ่งตรงก็คือกรรมวิธีการโน้มดอกของดอกมะพร้าวก็คือใช้มีดตัดปลายดอกแล้วก็ผ่าไปที่ห่อหุ้มดอกใช้เชือกโน้มจะใช้เวลาประมาณ1 สัปดาห์พอน้ำเริ่มหยดได้ที่เราก็เอากระบอกมารอใน1 วันเราสามารถที่จะมาเก็บผลผลิตหรือมาตัดดอกอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยได้2 ครั้งเช้าและเย็นเมื่อได้น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็นำไปเคี่ยวบนเตาถ่านขนาดใหญ่ครอบด้วยตะกร้าฝานทรงกระบอกเพื่อที่เวลามีฟองขึ้นมาน้ำตาลจะได้ไม่หล่นออกจากกระทะจากนั้นนำน้ำตาลที่เคี่ยวเสร็จแล้วตักขึ้นมาผึ่งไว้เป็นก้อนๆเมื่อออกไปทางด้านนอกของตลาดน้ำเราจะพบกับบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ริมน้ำถือเป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนไทยได้เป็นอย่างดีและควรที่จะรักษาไว้ให้คงอยู่สืบไป